engagement with the teachers as well as learn problem solving. Now, my aspiration for setting up in Thailand or in worldwide, in fact, eiMaths mission is to bring mathematics to the whole world, to tell all the children that learning mathematics is Mathematics is actually a very fun subject. Many children feel that it is actually a phobia when they learn mathematics. Basically, we wanted to make mathematics into something that is very creative, very fun, that we can use a lot of activity-based learning. This program is developed by myself and my team. In Singapore, we focus on bringing enjoyment towards learning mathematics. When they play with tools, they have engagement with the teachers as well as learn problem solving. Now, my aspiration for setting up in Thailand or in worldwide, in fact, eiMaths mission is to bring mathematics to the whole world, to tell all the children that learning mathematics is actually very fun. You know, do not need to be stressed about it. So just enjoy what you have.
อยู่ที่ True Icon ชั้น 7 บริเวณศูนย์การค้าไอคอนสยามของเราแห่งนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การสอบแข่งขันคณิตศาสตร์นะคะวัดผลวัดระดับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์เข้าสู่การถ่ายทอดสดนะคะการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ eiMaths Quiz Bowl ครั้งที่1ค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะคะที่วันนี้ได้จัดแข่งขัน eiMaths กันนะคะซึ่งเป็นสถาบันนะคะที่ได้รับการยอมรับจากประเทศสิงคโปร์ค่ะในการสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะให้กับน้องๆนะคะอายุ 3-12 ปีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาเพียงแค่ทำการจัดการแข่งขันนะคะแต่ก็ยังเป็นการวัดระดับนะคะความพยายามของน้องๆความตั้งใจของน้องๆนะคะเรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราอยู่ตรงจุดไหนในโรดนี้กันแล้วนะคะและก็วันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ครอบครัวของน้องๆเลยมากๆเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็พาน้องๆมาสอบกันในวันนี้ค่ะซึ่งก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มาร่วม enjoy หรือว่าถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามแฟนเพจของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะคะก็สามารถไปกดติดตามกันไว้เพราะว่าจะมีข่าวสารอัปเดตกันอยู่ตลอดนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนัชชาก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่จะได้มาเป็นโฮสต์ให้กับทุกคนนะซึ่งปกติแล้วเราก็เป็นคนชอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ชอบนะที่จะได้มีการวัดระดับคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆแบบนี้นะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยค่ะที่วันนี้ได้มารับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีกำหนดการต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะทำการแจ้งให้ทุกคนนะคะได้ทราบกันนะซึ่งวันนี้พิเศษสุดๆขาดใครไปไม่ได้เลยนะกับเขาเรียกว่าอะไรนะกับไอคอนของทาง eiMaths ไอคอนของทาง eiMaths เรียกได้ว่าถ้าเราเห็นเขาเราก็จะนึกถึง eiMaths เลยนะคะยินดีต้อนรับน้องอีโน่ค่ะสวัสดีค่ะจินตนาการล้ำเลิศอย่าขำหนู
can score 100 marks, right? So this is what I prompt already. Because so we if have you- like so long interval too. That which question is you like very like self-confident about to answer that? So I will put it the first one. Yeah, which is just now that one. Okay. And Yeah, the Singapore-based hands-on mathematics. yeah, sure.
วัสดีค่ะอ๋อพี่เคเอาโทรศัพท์มานี่ก็ได้เผื่อหนูต้องเปิดคลิปเปิดอะไรค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีโอเคได้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ตอนเช้าฝนตกมาใช่ไหมทุกคนตอนนี้ไลฟ์หรือยังคะไลฟ์หรือยังตอนเช้านี้น้องๆก็แบบว่าถือว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมสนุกกับร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมสอบวัดระดับทางคณิตศาสตร์กันในวันนี้นะถือว่าทุกคนมีความตั้งใจมากๆเพราะว่าเมื่อตอนเช้าฝนตกด้วยนะคะทุกคนได้ว่าเริ่มต้นวันก็มีฝนตกเลยแต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเพราะว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอแล้วก็ได้มาเริ่มเจอกันที่กิจกรรมของเราตรงนี้นะคะทุกคนโอเคsomething like that โอเค大家好欢迎各位家长那个和小朋友收看我们的EI 和现场直播的โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ Come enjoy our break here สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเข้าสู่การสอบวัดระดับทางคณิตศาสตร์นะคะ eiMaths Quiz Bowl ครั้งที่1ค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะก็จัดกันที่ประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นครั้งแรกเลยครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะที่มาจัดที่ประเทศไทยนะคะซึ่งทาง eiMaths ของเรานะคะก็เป็นสถาบันนะคะสอนคณิตศาสตร์นะคะจากประเทศสิงคโปร์ค่ะที่ได้รับนะคะมาตรฐานสากลเลยนะที่เชื่อได้ว่าทุกท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในเรื่องของการเรียนการสอนของทางสิงคโปร์นะคะก็เป็นชั้นนำของโลกค่ะซึ่งวันนี้ค่ะทาง eiMaths ของเราก็เลยได้มาจัดกิจกรรมนะให้น้องๆได้เข้ามาทดสอบวัดระดับทางคณิตศาสตร์ด้วยกันค่ะ Hello guys, hello everyone. Welcome you guys to special event today, eiMaths Quiz Bowl 2025. The eiMaths Quiz Bowl is the first ever competition in Thailand, under the same standard as Singapore world-renowned curriculum. And all the students here, joining us today, come with a great determination. And as the eiMaths team, we are truly honored to organize this quality event for you guys, offering students a valuable opportunity to challenge their ability and international level ค่ะซึ่งวันนี้ทางทีมงานก็รู้สึกแบบว่าภูมิใจและก็ดีใจอย่างมากเลยนะคะที่ได้มาจัดงานนะคะแล้วก็จัดสถานที่สอบให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาทดสอบกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ผู้ปกครองของน้องๆทุกท่านมากๆเลยนะที่ให้การสนับสนุนน้องๆเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ได้มาพาน้องๆนะคะมาสอบแล้วก็มาช่วยกันมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้เดี๋ยววันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะทุกคนค่ะดูไปที่บรรยากาศน้องๆหนูๆเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วก็มาด้วยแบบว่ากำลังใจที่แบบเต็มเปี่ยมเลยวันนี้ซึ่งวันนี้ค่ะณชาก็จะต้องขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะดูแลทุกท่านตลอดจนจบงานเลยค่ะซึ่งวันนี้ค่ะที่สำคัญเลยขาดไปไม่ได้เลยวันนี้เรามีพี่อีโน่มาสคอตไอคอนของeiMaths ของเรานั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้กำลังใจน้องๆนะคะในระหว่างที่น้องๆกำลังรอนะคะแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะในระหว่างที่น้องๆกำลังสอบนะคะอยู่ข้างในกันนะเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่อีโน่กันเลยดีกว่าค่ะ Hello guys, I'm really great pleasure to be here to be your MC and be your host for today and take care of you all long day and please allow me to introduce our beloved mascot eiMaths อีโน่พี่อีโน่อยู่ไหนคะเดี๋ยวพี่อินโอเคอันนี้ยังไม่ไลฟ์ใช่ปะเอาไลฟ์หรอ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะหนูสวัสดีหลายรอบนิดนึงนะเพราะว่าไม่รู้ว่าไลฟ์แล้วนะไม่เป็นไรเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสวัสดีกันหลายรอบก็ตอนนี้ก็จากประเทศไทยนะทุกคนไม่ว่าอาจจะมีพี่ๆนะคะดูอยู่ทางไหนนะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สตรีม Facebook ไลฟ์สตรีม YouTube นะคะหรือว่าจะเป็นใน TikTok นะคะผ่านช่องทาง eiMaths ของเรานะคะก็ขอต้อนรับอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อกี้นึกว่าเทสกล้องโอเคไม่เป็นไรซึ่งก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยนะคะวันนี้บรรยากาศเรียกได้ว่าคลึกครื้นเพราะว่าน้องๆก็น่าจะเตรียมตัวกันมานานอยู่นะคะในฐานะที่เคยเป็นเด็กมาก่อนเนาะโอเคประมาณนี้เพราะว่าตอนนั้นก็คือจะสอบทีก็คือตั้งใจมากนะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะที่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ได้สนุกกับทุกคนแบบนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้พูดไปเยอะมากเลยแล้วก็แนะนำพี่อีโน่ด้วยเดี๋ยวพี่อีโน่มานะคะทุกคนค่ะพี่อีโน่จะมาให้กำลังใจน้องๆหนูๆกันซึ่งวันนี้ก็จะมีหลายๆกิจกรรมเลยที่จะให้ทุกคนนะคะได้มา
ร่วมเล่นกันนะคะตรงนี้แล้วตอนนี้น้องๆก็อยู่ในกระบวนการของการเตรียมลงทะเบียนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวณชาก็ขออนุญาตแนะนำนะคะกำหนดการต่างๆในการที่แจ้งในกิจกรรมของเรา eiMaths Quiz Bowl ครั้งที่1นี่เองนะคะซึ่งในช่วงเวลาเช้านะคะแบบนี้ตอนนี้ประมาณ8โมง9โมงครึ่งละทุกคนค่ะก็อยู่ในช่วงลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะซึ่งเวลานี้นะคะเราก็จะทำการเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆก็จะมาลงทะเบียนกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็ช่วงเวลา10โมงค่ะ10โมงตอนนี้นะจนถึงเที่ยงนะคะก็จะเป็นการเริ่มทำการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์แล้วอย่างตอนนี้ค่ะน้องๆก็อาจจะบางตานิดนึงเพราะว่ากำลังมากันนะคะแต่ว่าด้วยส่วนใหญ่น่าจะประมาณ9โมงแหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปเตรียมตัวข้างในนะคะก็อย่าลืมนะถ้าหากว่าใครกำลังดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วยังมาไม่ถึงนะอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นนะคะฝนตกด้วยก็เลยแบบว่าอยากให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวร่างกายกันนิดนึงไม่อยากให้เป็นไข้เป็นป่วยไปนะทุกคนและในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะสำหรับน้องๆชั้นอนุบาลนะคะป .2 จะใช้เวลาในการสอบ 60 นาทีค่ะแล้วก็ระดับชั้นป .3 ถึงป .6 นะคะเราก็จะใช้เวลาในการสอบ 75 นาทีนะคะทุกคนค่ะ Okay guys let me introduce you guys about our schedule for today at the 8:30 to 10 we have the registration will begin at 8:30 and check in before 10 and we have the math quiz will start at 10 and then the kindergarten to grade 2 will have 60 minutes start grade 3 to grade 6 will be 75 minutes to complete the quiz and the price including 1 year cost worth 80,000 baht and 6-month course worth 40,000 baht and a one course price 20,000 baht for the top scorers and perfect score winner can be choose between an iPad 11 and Apple Watch Series 10ค่ะก็คือว่าถ้าใครแบบว่าชนะหรือว่าแบบว่าได้ที่1หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีของรางวัลให้น้องๆแล้วก็มีพวกเงินรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเนี่ยได้กลับไปตั้งใจเรียนกันต่อนะคะที่บ้านนะได้นะคะและเดี๋ยวเรานะคะก็จะมี lunch break นะช่วงตอนเที่ยงนะคะถึงตอนบ่ายก็12 o'clock to 1 o'clock we will have lunch break have a relaxing time and recharging yourself for the next schedule at 1 p.m. นะคะเราก็จะมี workshop session ด้วยนะคะ the workshop session will start and get ready you guys for fun activity for more prizes แล้วก็มีของรางวัลแจกให้น้องๆด้วยนะคะทุกคนค่ะและเรานะจะทำการประกาศรางวัลนะคะทุกๆรางวัลเลยที่น้องๆได้ทำการสอบไปในวันนี้นะในเวลา4 โมงเย็นนะคะหรือ 16 นาฬิกานั่นเอง we will announce the winners and present the awards at 4 p.m. today เรียกได้ว่าวันนี้สอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตั้งตารอนิดนึงเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะรู้จักเพื่อนใหม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คอนเนคชั่นกันนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาประกาศรางวัลกันตอน4 โมงนะคะ4 โมงเย็น PM นะคะทุกคนค่ะ AM พรุ่งนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครอยู่งานแล้วนะตอนนี้ก็สามารถดูได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปแนะนำกับกิจกรรมต่างๆที่เราจัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่กันเลยนะคะซึ่งในระหว่างนี้นะคะก็ระหว่างที่รอน้องๆเข้าห้องสอบกันนะคะณชาก็ขออนุญาตค่ะแนะนำพี่ๆนะคะที่ดูไลฟ์สตรีมกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ดูเองแอบเอาโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่มาดูหรือเปล่าไม่แน่นะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะขออนุญาตนะคะแนะนำความเป็นมาของสถาบัน eiMaths ของเรานิดนึงว่าเราเริ่มต้นมายังไงมาอยู่ในประเทศไทยได้ยังไงนะคะหรือว่าจัดสอบเกี่ยวกับอะไรทำไมอะไรeiMaths มีไอคอนมีตัวมาสคอตด้วยวันนี้ก็ได้มาเรียนรู้กันนะคะซึ่งก็แบบบางท่านก็งงนะว่าทำไมมีเด็กน้อยเต็มเลย eiMaths คืออะไรนะคะeiMaths นะคะก็คือสถาบันค่ะที่ช่วยเสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะเป็นอันดับ1ของประเทศสิงคโปร์เลยค่ะซึ่งอย่างที่รู้กันนะคะว่าในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะในของประเทศสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นชั้นนำในระดับโลกนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่
แบบว่าไม่ว่าจะเป็นชั้นเด็กเล็กถึงชั้นโตเลยนะคะเรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านการศึกษาอยู่แล้วนะคะซึ่งหลายอย่างนะคะนักเรียนไทยเองก็ไปเรียนที่สิงคโปร์กันด้วยนะซึ่งวันนี้ทาง eiMaths ของเราเนี่ยก็เป็นการเปิดสอนนะคะเป็นโรงเรียนที่สอนพิเศษนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1นะคะไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันเลยค่ะเรียกว่าตั้งแต่น้องเดินได้จนถึง 12 ขวบก็คือส่งไปที่ eiMaths ได้เลย eiMaths ได้เลยนะซึ่งทางสถาบันค่ะก็ได้รับการพัฒนาหลักสูตรนะคะการสอนให้ใกล้เคียงกับหลักสูตรการศึกษาของกระทรวงศึกษาของสิงคโปร์มากที่สุดค่ะเพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองซึ่งeiMaths ของเรานะคะก็ก่อตั้งขึ้นในปี 2009 นะคะซึ่งในปัจจุบันค่ะขยายสาขาไปถึง 17 สาขาเลยนะคะ
ดูอยู่อย่าไปไหนนะ Good morning, children. How are y'all today? Good? Good, right? Yes. Okay, let me introduce myself, okay? Okay, you can call me Teacher May, but actually I'm the principal. You know what is principal, right? Of the school. Yes, and I am from Singapore. Right? I'm from Singapore. Now, so I want you all to take this quiz as a game. It's just a game, right? So do not get too stressed over it. And also, if you have any question that you do not know how to do, it's okay. Just move on. Move on means do the next question, right? Do not cry, do not get angry, do not get sad. Enjoy the process of the quiz. Remember, it is just a what? A game. Say loudly. Is it just a game? Yes, it's just a game. And at the end of the day, we will see the result. Who can win the trophy, right? Correct? Okay, so I will not want to waste any more time, but I want to ask everybody, are you ready? No, that's not loud enough. Are you ready? One more time. Are you ready? Good. Challenge your mind, right? Work hard. Give me good results, okay? Yeah, all the best, children. Good luck. Good luck to all of you, okay? Now it's teacher Skater. ครับสวัสดีครับเอครูเคครับก็คนรู้จักรู้แล้วตรงนี้คงเข้าใจที่ principal ไม่พูดหมดนะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพอเราได้รับข้อสอบนะครับอย่าเพิ่งเปิดรอเวลาทำพร้อมกันเราน่าจะเริ่มตอน30 half past 10นะครับ10 โมงครึ่งแล้วก็ของ category 1 กับ 2 จะใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงถ้าทำเสร็จก่อนเราก็ออกไปหาผู้ปกครองได้ก่อนเดี๋ยวจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คุณครูช่วยดูนะครับช่วยดูแลเราแคตตากรี3 กับ 4 จะใช้เวลา75 นาที1 ชั่วโมง 15 นาทีถ้ามีความไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับปัญหาของตัวข้อสอบเลยนะครับขอให้ยกมือได้คุณครูจะอาจจะเข้าไปช่วยอาจจะแปลบางคำสำหรับนักเรียนชั้นต้นที่ติดขัดเนอะแต่ว่าคุณคิดว่าเราน่าจะมีทักษะการใช้ภาษาที่ดีมากอยู่แล้วนะครับนั้นอย่างที่เชอร์เมย์พูดมองว่ามันเป็นการท้าทายตัวเราเองนะครับอย่าไปจะใช้คำว่า too serious มันก็ไม่เชิงนะเราจริงจังกับมันแต่เราไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องรู้สึกอารมณ์เสียว่าถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่คาดไว้อะไรแบบนั้นมองว่าคณิตศาสตร์มันเป็นการท้าทายตัวเองนะครับเป็นการฝึกแก้ปัญหาใครที่เรียนกับครูก็คงได้ยินครูพูดคำนี้บ่อยๆนะเราแข่งกับตัวเองเราไม่ได้แข่งอะไรกับใครนะครับเราอยากรู้ว่าเราเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ของเรานะโอเคก็ตอนเราทำข้อสอบแน่นอนว่าเสียงจะเงียบๆมันจะเดทแอร์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลับนะ จริงๆจะบอกว่าหลับได้แต่ห้ามกรนก็ไม่เชิงเลยผมคิดว่าถ้าเราอยู่กับคณิตศาสตร์เราคงไม่ง่วงหรอกใช่ไหมโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวจะได้รับข้อสอบแล้วนะครับตามที่บอกนะเราจะตอบคำตอบในกระดาษคำตอบฝนวงกลมนะโอเคมีใครไม่เข้าใจไหมครับยกมือใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจยกมือโอเคซ้อมยกไว้ก่อนนะไม่เข้าใจยกมือ
รียมกิจกรรมที่ดีที่สุดให้น้องๆถ้าหากว่าน้องๆตอนนี้ก็กำลังโอเคได้นะค่ะค่ะได้เลยโอเคนะทุกคนเมื่อกี้ เราไปพักดื่มน้ำกันมานิดหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวว่าวันนี้ต้องอยู่กันอีกยาวนะคะแล้วก็กิจกรรมแน่นๆเลยนะคะกับ eiMaths นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาที่น้องๆนะคะก็กำลังใช้สอบกันนะเดี๋ยวเราก็จะเงียบๆกันนิดนึงนะคะซึ่งในระหว่างที่เราเงียบๆกันนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่แล้วกันว่าในหลักสูตรของ eiMaths ของเราว่าทำไมต้องเป็น eiMaths นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมีdemonstration นะคะจากพี่อีโน่ไม่ใช่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณชันสุขเหมยนะคะ CEO ของเรานะคะจะมาสาธิตนะคะวิธีการสอนแบบ to kids นะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะคะหรือว่าถ้าหากว่าน้องๆสอบเสร็จเดี๋ยวน้องๆมาดูได้นะมาลองฟังพี่ๆกันได้นะคะตรงบริเวณนี้นะคะ and right now we have like this session to like just demonstrate about like the หลักสูตรนะคะ curriculum of their eiMaths. This one is two kids session. Let's meet our CEO คุณชันสุขเหมย Please welcome ชันสุขเหมยโอเคค่ะเดี๋ยวคุณชันสุขเหมยนะคะจะเข้ามานะคะให้การบรรยายนะคะแล้วก็ แล้วก็แนะนำนะคะสาธิตวิธีการเรียนแบบ two kids ให้ทุกท่านนะคะได้ดูกันว่าการเรียนของ eiMaths เนี่ยเป็นยังไงนะคะค่ะซึ่งในวิธีการสอนของ eiMaths นะคะก็จะเป็นในเรื่องส่วนของการพัฒนาทักษะวิธีการคิดวิเคราะห์แบบนอกกรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านระบบ CPA Learning Approach นะคะหรือว่า Critical Thinking นะหรือว่าในส่วนของการสัมผัสจับต้องของจริงนะคะเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเรียนแบบไหนนะคะก็มาลองไปดูกันได้เลยนะคะซึ่ง our program is follow the exact same curriculum as Singapore Ministry of Education, well known and worldwide, like have one of the top mathematics education system. And แล้วก็หลักสูตรของเรานะคะก็จะเป็น spiral curriculum ด้วยที่หรือว่าเป็นหลักสูตรบันไดวนโอเคค่ะซึ่งจะเริ่มจากง่ายนะคะไปยากให้เหมาะกับน้องๆนะที่ได้เรียนนะคะ Secondly, we adopt that spiral curriculum where students can revisit the same concept at increased level of their difficulty to deepen the understanding and build mastery. And we also enhance the student creativity and critical thinking about the CPA learning approach, which includes three important stages. โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกับเซสชันนี้นะคะในเรื่องของการ demonstrate สาธิตการใช้ two kids นะคะโอเคเช่นค่ะสวัสดีค่ะ This is a demonstration about like two kids today. Yeah, right now. Okay. เดี๋ยวเราหันกล้องนิดนึงไหม Is the camera going to come You come here. One second. So that we can demo. Yes. Right now we already prepared, so you guys can come นะคะตอนนี้เดี๋ยวตากล้องเดินเข้ามาไหมคะจะได้เห็นชัดๆว่าเดี๋ยวเราใช้อะไรยังไงเดี๋ยวตากล้องเดินเข้ามาตรงนี้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคุณเหมยเขาจะต้องให้ฉายตรงบริเวณโต๊ะค่ะเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าเราจะใช้ในการเรียนการสอนยังไงนะคะอาจจะต้องแบบว่า close up นิดนึงนะคะเพื่อให้ได้เห็นชัดนะเห็นภาพมากขึ้นว่าการใช้ two kids ในการสอนการเรียนของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพี่สิงโตทะเลเราอยู่แป๊บนึงโอเคสวยงามสวัสดีค่ะคุณชันสมัย Hello good morning Good morning Today is a session about like the decoration like the demonstration Yes. Yeah but Can you ask them to focus the camera Yeah. here because it's going to be interesting I want to Yes, demo it's very interesting. on how do we do eiMaths Yes Yeah, first let me introduce this brand, okay? This is eiMaths. It's actually from Singapore. I'm the founder, one of the founder that develops all this program. So I think the interesting thing about this is we have a lot of games, yeah? Yeah. So I'm going to just demo two games just for the kindergarten, two games, right? So the first of all, this is for kindergarten, which we call rotation, you know. So rotation means visualization. We will have one packet of these tools, right? These tools. Yes Now, this particular one call for green, yellow, and blue. Can you help me? Can you help me to take this out? And can you do this? Green. Okay Green Okay we'll start with the green Yeah, and followed by the yellow. Yellow Yeah.
How to fix it together? Oh, here, yeah, How to sure. fix it together, you see? How to fix it See, together? the MC has an issue fixing it together. Okay, come, Okay, let me okay. show you. Yeah, put them together. Okay. I've told this one. Yes, Okay. yes. Okay, now she feel more comfortable. Yeah. Right, okay. So, Because I don't know how to now do it, what yeah. will happen is, Yes. after you fix this, right? Yeah. Okay, now you have this green, Green, yellow, and blue. right? Yes. Okay, now the issue is we want to rotate. Mhm. What is rotate? Rotate. Rotate means like that, we turn. Ah. you see? So where do you color your green now? Do you color your green Color- here or you color here? You color your green here, right? Yeah. Because like that, you rotate. Yeah. Yeah, so this So- is where you should color your green, right? So- And then you have many more questions to do subsequently. So this is more of game. You will ask me, is this mathematics? Yes, this Yes. is mathematics because this focus on visualization. You know why you need to visualize? You look at this building. You want to build this building, right? You need to be an architect. You need to be an interior design. And if you don't have this kind of visualization skill, you cannot do this job in future, right? Yes. Okay. Now I want to show you another game, which is Yeah, let's start with the analyzing. second game. Yes. Analyzing skill. Analyzing skill. Analyzing skill. Now, Yeah. why do you need to analyze? You want to be a IT computer expert. You want to write program. You want to be an engineer. Yeah. You need to analyze, right? You need to think logically, right? So Yeah. let's say this is again a 5-year-old. 5-year-old job. We see, hey, we have this little horse. Yellow, yellow, then we have orange. We need to put this horse in over here, this place. Now we see we shade here. MC, I need your help because Yeah, sure. you cannot put like that, right? Yes. Can you Yeah. hold for me? Yes. Okay, so I want 2 yellow horses at this what do you call this? Parallelogram, right? Uh-huh. Okay, 2 yellow. I will put 2 yellow. Sorry, 2 yellow. 1 yellow, 2 yellow. I will put that over here, Yes. right? Because it says that over here you need to have 2. And then it says that you need an orange. Orange should be where? At within this square. So you need to be here. And then I see, hey, I have an extra. What should I do, right? Look at the next picture. The next picture say that this orange, if I put it here, is wrong because this already fulfill the requirement. 2 and 1. 2 Yeah. and 1, right? So this one, I have to put it over here. Yeah. Why put it over here? Because this picture call for 0. 0, no yellow. But we need 2 orange here. You see? Okay. And if I try to put this thing here, no, cannot because it didn't fulfill the requirement. This picture only need 1 piece, right? Okay, this is book 62. 62, It's right? like minus. Okay, right? I want to tell you something. Yeah. We have more. More. We have book 64 and they get more complicated. Just now it's only 4, right? Now I have 5 horses, okay? And you see, did it get more complicated? Right. And we have more, not enough. We have book 66. We come back again. Now this is the reverse. We give you some and then we want you to put and then there are some blank here. So it gets more and more difficult, right? Then the last but not least, we have book 67. You see? Wow, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 horses. Just now it's only, how many? It's only 4. So this is book 67. What I want to say is our learning material is not just one lesson. It is a system. You know what is a system? It spiral up from shallow to in-depth. So I learn very easy. I'm only maybe 5 years old now. 6 years old, I learn more difficult. 7 years old, more difficult. So this is spiral learning. Now spiral learning is very successful, proven to be very successful in the learning of mathematics. Okay? Yeah. So now I wanted to demo another set of EPA, books. right? Yeah. Yeah. Spiral learning. Let's talk about spiral learning before we talk about CPA, Okay, right? okay. Okay. Now, spiral learning, this is book 71. Children need to learn addition plus, right? So what we do is we have picture. We can also give them concrete objects like this for them to put
So we have 3 blue and 3 green, and then we need to know how many are there all together. Okay, now this picture will be transformed into more.
then you have what? 4. Where's the 4? 4. So you see here? Yeah. Should I bring nearer to the camera? Can Yes, you see? yes, sure. Can they see? So we have 4 green plus 6. So 4 plus 6 is 10. So how do you know it's 10? Because you count. So this is concrete. Then the picture, this is pictorial. I show you the picture. You see the answer? This is the bar modeling, Singapore math, right? Okay. So they draw for you. And then they have the abstract. 4 plus 6 is equal to 10. ก็คือเหมือนอย่างเราถ้าสมมติว่าเรียนปกติในหลักสูตรเก่าๆของคนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ You want to take หรือว่าหลักสูตรเก่าละกันเนาะ Later, เขาก็จะให้ okay, เป็นตัวเลข later. มาเลยนะคะ Where's the money? ว่าอันเนี้ยคือ 4 อันนี้คือ 6 แล้วเราจะนึกภาพออกได้ยังไงถ้า Who speak น้อง English? ไม่มีตัวอะไรที่มาเป็นความหมายของวัตถุนั้นๆ หรือว่าสัญลักษณ์นั้นๆ ที่เรากำลังจะคิดเลขนะคะเขาก็เลยให้มาเป็นตัว material แบบนี้นะทุกคนเพื่อให้น้องๆนะคะได้นับจากมือจริงๆน้องก็จะเข้าใจคอนเซ็ปต์จริงๆของน้องนะคะว่ามันมีสีเขียว4อันนะมันมีสีส้ม6อันนะแล้วถามว่าทั้งหมด Yes. มีเท่าไหร่ก็สามารถนับได้จากของ Yes. จริงตรงนี้เลยนะคะ I cannot count เป็นแผ่น all แบบ this นี้นะทุกคนแล้วก็ later, okay? ให้น้องเนี่ย You ask- ได้ฝึก you ask นับกัน them. เพื่อที่ You จะ ask เข้าใจ these ความ You go ความหมาย over ของ there, แบ you บ ask- อย่างเมื่อกี้ you see the ที่ lady? You see คุณ the ครู lady? อธิบายนะ Yeah, you ask คุณ her. เหมยอธิบายให้ฟังนะคะก็คือ You จ go ริง from ๆ แล้ว here, อ่ะ you go from ใน here. สมการ Because อ่ะ they are doing เราอ่ะ recording. ยังไม่ได้โจทย์มาเลยนะ แต่เราได้คำตอบมาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม You have to take care of เพราะ this เรา boy คิด because he asked a จาก lot of ภาพ questions. ที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วเราก็ค่อยย้อนไปที่โจทย์ได้เนี่ยแหละค่ะคือความสวยงามของ mathematics คือเราไม่ได้คิดทางเดียวนะคือเราสามารถคิดย้อนไปเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ได้มาซึ่งคำตอบได้ด้วย ซึ่งเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเรียนจากวิธีการใช้จริงในชีวิตประจำวันนะโอเคค่ะ Okay, good. Okay, let's keep this. And then we have our last box. last book Yeah, it's which so is- many games นะคะ Yeah, ทุกคนเพราะฉะนั้น so many. I have 100 box. 100 boxes I cannot show all. Okay so you guys no need like no like no not afraid that will boring na because you Yeah, have yeah, like yeah. so many games to choose and when you like already like pass the challenges learn math from picture like this Good. I didn't learn from like the number Yeah, never, correct, yes. correct. Okay. Or maybe I'm Now- this era student Very good. Yeah, this era I'm not. I'm old auntie. Oh. I learn. I tell you how I learn. Okay, versus Okay, how yes, you learn, yes, right? yes. Okay, this is called equivalent fraction. You know what's called equivalent yes. fraction? Meaning 3/4 is how many times of 8, right? Okay, I tell you how I กี่ learn. เท่าประมาณนี้เดี๋ยวฟังก่อนโอเคค่ะ Okay, during my time, I learned fraction. 3/4, right? Teacher say 4 to get 8, you times 2. 3, you have to times 2. ค่ะ Then what's the answer? ค่ะ The answer is 6. yes I got it Why times 2? yes Why not times 3? Why not times 4? ค่ะก็อย่างวิชานี้จะพูดว่ายังไงดี
อย่างตัวณชาที่เรียนเองมาคือมันคือความสัมพันธ์ของตัวเลขว่าทำไมมันถึงกลายเป็นตัวนี้ และความสัมพันธ์ของตัวเลขนี้กับตัวเลขนี้คืออะไรซึ่งบางท่าน อยากให้เข้าใจเราก็เลยเป็นรูปภาพให้ว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงเป็น3 ส่วน 4อย่างสีส้มใช่ไหมคะมันคือเลข3ในทั้งหมด4 ส่วนมันก็เลยกลายเป็น3 ส่วน 4ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยมันคืออะไรส่วนเลข8เราก็มาดูกันว่ามันมีความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าบางข้ออาจจะเป็นมันลดขึ้นมาได้ยังไงกับ3 ส่วน 4เพราะฉะนั้นมันคือการเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเลขว่ามันเป็นมายังไงความเป็นมายังไงและวิธีคิดที่ให้ได้คำตอบนี้เป็นยังไงค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปแบบนี้ที่ให้น้องๆได้เข้าใจง่ายๆมากขึ้นโอเค Okay, so now I show you how eiMaths did Yes. structure. Yes. Okay. Now, just now you say 3/4, right? Yeah. This is a template. Yes. A template. Okay. Yes. So in this template, we want to put 3 pieces, 3/4. So 1, and then 1, ค่ะ and then here 3/4, right? So 3 Yes. pieces, correct? Okay. So then I want to ask you, one piece of this is how many? 8. You put the blue. You put the blue. 2 Oh yes, 2. You're good. one of orange is blue นะคะเขาก็ You show put together. Yeah. Good student, right? Okay, so now you can put. โอเค You just put it on the งั้น template. แปลว่าตอนนี้สีส้ม1 ชิ้นเท่ากับสีน้ำเงิน2 ชิ้นนะคะเราก็จะลองวางในแผ่นที่เขาให้มาเนาะว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันประมาณนี้Can you help me to put? โอเค sure Top. ค่ะ Okay, we bring nearer to the camera. Yes. Okay, we show them. it's okay it Can can they see? zoom yes it can zoom Okay. 3 pieces, right? Is how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, is it the same shape? It's Yes, a L, yes, same shape, right? Yeah. So this is how we teach conceptual understanding. A lot of people ask me, what is concept, you know? Concept is เนี่ยแหละ this. คอนเซปต์ Yeah, ใช่ this is concept. ค่ะ And last time how I do? I just times 2, remember? ค่ะ This one, you just times 2. No, this is memorizing. ใช่ใช่ I don't understand. คือบางคนนะคะอาจจะเรียนจากการคูณเลขอย่างเดียวในการท่องสูตรคูณ ซึ่งเราไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาของตัวเลขนั้นเลยว่าตัวเลขกับมันมาได้ยังไงทำไม3มันถึงกลายเป็น6และทำไม4มันถึงกลายเป็น2แต่พอเราได้เอาตัวเลขอะค่ะมาแปลงเป็นภาพแบบนี้นะทุกคนแบบเป็นบล็อกอย่างเงี้ยเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจับต้องได้ น้องๆก็จะสามารถเห็นที่มาที่ไปและเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ Okay. Okay. So from here, we can do very complicated ค่ะ calculation, you know. For example, 1/4 plus 3/8. Yes. What is the answer? 5 ส่วน 8 5 divide by Yeah. 8 yeah How do you know? how do you know that You can right do that. yes I imagine about You the box imagine. yeah that's how they learn Okay, yeah. you see now, we take away, ใช่ right? ค่ะ We left how many? we left 1 of 4 Right, one like in- that. yes 1 of 4, right? yes And then you want to add 3 of this. 3 of 8 yeah 3 So of now 8 you want to ask yourself, one piece of this is how many blue? 2 2, right? Yes. So you want to put 1 and 2. yes So you take away this. You say 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeah 5, 2. so you So got this is how you get the answer. Magic, right? yeah It's like magic. yes it's like I cannot say that, but I feel that because I understand that. Yeah, I got okay, it. yes. Yeah. 1/4 plus 3/8. Yeah. You don't need to think about how do you know when Have I to learn. times it. Yes, Yeah, have to multiply it. correct. คือบางทีในการเห็นเลขส่วนๆอย่างเงี้ย บางคนอาจจะต้องคิดมากว่าฉันต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะ แล้วฉันต้องสูตรคูณแม่ไหนเนี่ยสูตรคูณแม่4บางน้องๆเด็กน้อยๆเชื่อเลยว่าบางท่านก็ยังไม่ได้อาจเรียนเรื่องสูตรคูณนะคะ เพราะฉะนั้นในการเรียนเรื่องของเป็นตารางแบบเนี้ยก็จะทำให้น้องเข้าใจง่ายกว่านะคะทุกคน แล้วก็เราเพียงแค่นึกภาพความเข้าใจเราก็จะเข้าใจ Yes, I want to say the last thing. ค่ะ When I learned math during last time, yeah maybe I learned fraction. Maybe 50 years ago. ค่ะ Oh, dear, เรื่อง I'm ของ saying เศษ so ส่วน old. เดี๋ยว
You can divide it. It's fine. You Okay, can okay, imagine yes, it. yes. Okay, many years ago, okay? Huh? 1 quarter plus 3 8. You know how I do? I have to times 2. Why I have to times 2? Because I need to make the denominator Yeah. to be 8. Yes. So teacher say, denominator times 2, the nominator, you also times 2. ค่ะ But I don't understand why must times 2. Why ใช่ Yeah, ใช่ why? The key point is really why. Okay? ค่ะ Now children don't learn math through memorizing. หลายๆที่หลาย ๆ อย่างนะ เวลาเราเรียนแมทเองก็ดี หรือว่าเราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเราก็
กให้น้องๆเพราะว่าน้องๆก็บางคนก็สอบเสร็จแล้วนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รออยู่ข้างนอกวันนี้กิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวเราต้องขอบคุณคุณเหมยมากนะคะ Thank you so much for the demonstration for today Yes, and thank you so much. the next one we will have the exclusive interview with คุณชันสุขเหมยนะคะ very exclusive นะ because today is the first Yes. time here right Yes, first ใช่ time. Yes, ค่ะ correct. เดี๋ยวคุณเมย์ I think ให้เดี๋ยวคุณเมย์เดี๋ยวให้คุณเมย์พักดีกว่าให้คนอื่นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาจับตรงนี้มันจะไม่สวยเดี๋ยวหนูจะพูดต่อไงโอเคค่ะก็คือในตอนนี้นะก็คือตอนนี้เราก็ทำการสาธิตนะคะวิธีการใช้ two keys ในการเรียน mathematics ไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบวกเลขการลบเลขหรือว่าการหารเลขนะเศษสัดส่วนต่างๆนะทุกคนก็คือจริงๆแล้วตอนเด็กๆเรายังรู้สึกเองเลยว่าการเรียน divide เลขการเรียนหารเลขหรือว่าสัดส่วนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะคะแต่ว่าพอทักษะที่ eiMaths เนี่ยได้จัดให้น้องๆนะไม่ว่าจะเป็นทักษะของการคำนวณอย่างเป็นระบบนะคะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะและก็วิเคราะห์นะแล้วก็การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงทุกทักษะนะคะสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของการวิธีการสอนแบบอิงจากสถานการณ์จริงนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้กลุ่มแบบระบบต่างๆนะแล้วก็ในการเรียนแบบ active learning two way CPS อะไรเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าจัดให้น้องๆได้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานแล้วก็จัดเต็มเลยค่ะโอเค and right now guys you are with the Did you enjoy full playing key the skill game? of mathematics throughout Are you our our program. Our student? program is have like No, systematic then you ask mommy to calculation. bring you We train the here. student in a You ask mommy, okay? systematic You tell mommy, calculation you say, from "Mommy, I basic like to to come complex to join problem eiMaths." to enhance like their accuracy Oh, sorry, and sorry. speed. Yeah. And the second one, they will practice a logical reasoning and analytical thinking, learning to evaluate problem and step by step to make the sound like to make sound decisions. And the last one, you can adapt it in real life application. We can teach them to apply to the mathematics, to do the mathematic concept in real life situation, like a shopping, measuring areas, or managing their schedule. And we can do that with a visualize and integration thinking too. น้องๆก็จะได้ฝึกในการใช้ภาพจำลองนะคะโดยการใช้วัสดุของเราThey learn visualization and integrating thinking, creating mental image and combining different concepts to solve the problem effectively ก็คือเราก็สามารถมีวิธีการคิดแบบ logical แล้วก็ใช้วิธีคิดเนี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะถ้าหากว่าได้มาปูพื้นฐานกับเราเนาะเดี๋ยวเรา move to the next session right โอเคตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเข้าเซสชันต่อไปแล้วนะคะเป็นเซสชันของเกมรางวัลนั่นเองที่ให้น้องๆแล้วก็คุณพ่อแม่นะคะได้มาร่วมลุ้นร่วมเล่นรางวัลกันนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครติดตามในส่วนของเพจของเรามาอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage eiMathematics นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok หรือ YouTube เราก็จะมีการแชร์เกมให้น้องๆเล่นกันอยู่แล้วนั่นคือวงล้อมมหัศจรรย์นั่นเองนะคะซึ่งกติกาในการเล่นนะของเราก็จะเป็นค่ะซึ่งในกติกาการเล่นเกมของเรานะก็ง่ายๆเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะที่มารอน้องๆอยู่ตอนนี้นะก็เพียงแค่ถ่ายรูปนะกับงานเช็คไปเลยหรือว่าจะให้พี่ๆสตาฟนะคะถ่ายรูปให้ก็ได้คู่กับพี่เมอร์ไลออนของเรานะคะหรือว่าจะถ่ายกับงานตรงไหนก็ได้นะทุกคนค่ะโพสต์ลง Facebook เท่านั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่โพสต์ลง Facebook ติดแฮชแท็กนะคะ eiMaths นะแล้วก็อย่าลืมเขียนแคปชั่นน่ารักด้วยนะหรือว่าไม่เขียนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเอาตามสะดวกได้เลยอย่าลืมติดแฮชแท็กอย่างเดียวก็พอแล้วก็เปิดเป็น Public นะคะรับสิทธิ์ไปเลยลุ้นเล่นวงล้อนะคะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะเป็นกำลังใจให้น้องๆหลังจากที่น้องๆออกมาจากห้องสอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเกมแล้วก็มีของรางวัลอะไรให้น้องๆบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนแรกเลยนะคะสวัสดีค่ะวงล้อนะคะค่ะกิจกรรมวงล้อของเรากิจกรรมวงล้อของเรามีในส่วนไหนบ้างคะเดี๋ยวให้พี่พูดก็ได้ครับในของรางวัลนะครับก็จะมีบัตรของจะเป็นในส่วนของตัวบัตรเข้าสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวบัตรเรียนฟรีกับ eiMaths นะคะแล้วก็
ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว gift voucher สำหรับล้างรถค่ะเป็นคูปอง gift voucher ให้200 บาทเลยนะคะแล้วก็อันนี้ถือโชว์กล้องให้พี่หน่อยถือโชว์กล้องให้พี่หน่อยอันนี้เป็นถือโชว์กล้องให้พี่หน่อยนั่นแหละสุดหล่ออันนี้เป็นกระเป๋าดินสอครับ eiMaths สีส้มสะดุดตาเวลาหาไม่เจอเวลาไปเรียนแล้วหนังสือมันเยอะใช่ไหมเราก็ใช้สีส้มเพราะว่าเราจะได้มองเห็นชัดๆใช่ไหมเห็นชัดไหมหรือว่าเห็นชัดไหมจะเป็นสูงเก่งมากใช่ครับที่ใส่ดินสอเลยเดี๋ยวเราพวกคุณพ่อเข้ากล้องนิดนึงหนูชอบมากเลยวันนี้แต่งตัวมาน่ารักแมทชิ่งกันเลยในพี่สัมภาษณ์หน่อยหนูชื่ออะไรครับน้องออโต้น้องออโต้คุณพ่อขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณพ่อชื่ออ๋องครับน้องออโต้ตอนนี้ชอบเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษอยู่ไหมคะเลขอุ้ยเก่งจังเลยเพราะว่าเราเรียนจากภาพใช่ไหมเรียนจากของจริงตัดสินใจให้ลูกเรียนกับ eiMaths คะแบบว่ารู้สึกแล้วฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณแม่เขาเป็นคนหามาแต่ก็หลังจากนั้น improvement ของน้องเป็นยังไงบ้างก็ดีขึ้นในการเรียนใช่ไหมก็ดีขึ้นเขาชอบเลขอยู่แล้วครับเขาชอบเลขชอบเลขที่สุดที่สุดถือว่าเป็นการเสริมสร้างให้น้องได้ค่ะอยากได้กล่องอะไรนะโอเคได้ขอบคุณนะคะที่สัมภาษณ์วันนี้เดี๋ยวลองเล่นได้เลยนะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมบรรยากาศน่ารักมีจับเสื้อคู่คุณพ่อด้วยน่ารักมากเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ให้น้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะได้มาเล่นเกมกันไปสักพักกันก่อนนะเพราะว่าของรางวัลแจกเยอะอาจจะแจกนานนิดนึงนะทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนได้รางวัลกันจริงๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวในชาขออนุญาตไปจิบน้ำเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันต่อนะคะกับไลฟ์สตรีมของเราตอนนี้นะเจอกันนะคะ
บัตรเรียนฟรี1 ครั้งครับ อันนี้คุณแม่สามารถติดต่อที่สาขาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็นัดเวลาว่าคุณแม่สะดวกที่สาขาไหนนะครับผมขอบคุณนะครับ ได้ไหมนะ น้องครับกดได้ไหมกดเลยค่ะกดเสร็จของนี่ตรงนี้โอเคได้อะไรนะได้บัตรเรียนฟรี1 ครั้งค่ะ ไม่มี2 สาขาที่ไหน คุณ มีได้กับคุณแม่สามารถ ตรงไหน เป็น4 ต้นเลยครับเอ้ยไม่ใช่คลิปช้าๆถ้าเกิด4 ต้นโทษนะครับคุณแม่ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสะดวกสาขาไหนจะได้บุ๊กไว้แล้วก็ขอบคุณนะคะ ก็เป็นถ่ายรูปแล้วก็ได้ถ่ายยืนกับพี่ก็ได้ ครับผม อะไรอ่ะ อันนี้บ้าครับของแจก คุณแม่มาเล่นยังคะ แล้วก็แท็ก eiMaths ค่ะคุณแม่ ใช่ค่ะแล้วก็โพสได้เลยค่ะ แล้วก็หมุนวงล้อได้เลยคุณแม่กับคุณพ่ออยู่แล้วก็พ่อต่อแถวอยู่ค่ะ โอเค ของสถาบัน อยากได้อะไร อยากได้ตั๋วพาไปแล้วอยากได้ตั๋วพาไปแล้ว ขอให้ ข ได้ อดูได้ไหม ขอดูได้ มันเป็นลายอะไรอ่ะ ได้บั ต้ ต อง ร ไม่ ล้างร ว่า ถ จะ ครับ ลายอะไรอ่ะ บัตรล้างรถนะคะ ที่ไหนก็ได้เหรอคะ อ่า ตรงนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ อยากได้ตั๋วพาไปแล้ว แม่ครับ แต่บางครั้งเราต้องหมุนวงล้อนะแต่บางครั้งเธออาจจะได้อย่างอื่นก็ได้นะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เขาไปแล้วเหรอ แม่มาลบคนถ่ายรูปก่อนตรงกลางหน่อยครับ ไปถ่าย ถือครั้งแรกเลยเดี๋ยวคนถือ คุณแม่กดถูกใจเพจนะคะใจค่ะ แล้วก็กลับไปที่หน้า Facebook ตัวเอง แล้วก็โพสต์รูปน้อง2 คนเนาะเดี๋ยวหนูให้หนู2 ทีคนละทีเนาะ ไปได้อะไรแล้วบ้างอันนี้กดยังอันนี้กดมาได้ครั้งเดียวแล้วก็แล้วเลย แล้วก็คุณแม่โพสต์รูปน้องค่ะแล้วก็แท็ก กดไม่ได้ eiMaths unit ได้
ได้ครับถ่ายได้ ถ่ายรูปน้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายน้องมาอีกนิดนึงสองเครื่องเลยไหมคะคุณแม่จะได้กด2 ทีเนาะฝั่งนี้เลยเร็ว1 2 3เดี๋ยวเขาจะมีลิงก์สะดวกรอหมายถึงว่าก็ใช่เลยเขาจะประกาศวันนี้เลยจะประกาศเป็นคนรายคนไหมคะหรือว่าคะแนนเป็นยังไงตัวคะแนนน่าจะไม่ได้ประกาศเป็นรายคนแต่ว่าอาจจะประกาศชื่อว่าใครได้รางวัลแต่ว่าถ้าเป็นตัวคะแนนอาจจะโพสต์รูปก่อนเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ท่านเข้าไปดูนี่เข้าไปดูได้ใช่ไหมเพราะอยากรู้คะแนนอันนี้ก็สะดวกรอรับรางวัล4 โมงเย็นก็เย็นมากเลยอ่ะไม่รู้ค่ะยังไม่รู้เลยจะอยู่ถึงจากไหนคะแต่ว่ามันคงไม่ได้รับรางวัลคือต้องได้ที่ต้นๆน่าจะไม่ได้หรอกให้กดก่อนครับโค้ดหน้าของตัวเองครับก็มีน้องเอาไปให้ติดคอไปเลยเนาะพูดอะไรก็ได้พูดได้ปกติคุยกับตัวบัตรล้างรถของป้าให้คุณพ่อแบบ2 ใบค่ะเรียบร้อยเลยยังไงต่อคะ แล้วก็กดหน้า Facebook ตัวเองนะคะคุณแม่แล้วก็กดโพสต์ เชิญถ่ายรูปด้านนี้หน่อย ได้ไหมมันมีอะไรบ้าง เขาได้อัปเปอร์แลนด์อ่ะ เราไม่ได้อะ แล้วก็แท็ก eiMaths ใช่ค่ะ ต้องเสียงชาร์ปด้วยใช่ไหมต้องใส่ชาร์ปป่ะคะ ใช่แอดแล้วก็ eiMaths เดี๋ยวรบกวนคุณแม่เชิญถ่ายรูปตรงกลาง แค่นี้ใช่ไหม ได้ครับ ใช่ ใช่ไหมแล้วไงต่อนะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขอโทษนะคะกดเป็นแอดค่ะคุณพ่อแอดแล้วก็ eiMaths เลย คุณพ่อกดไลค์เพจแล้วใช่ไหมคะ อะไรนะครับ กดไลค์เพจ แล้วกดไลค์เพจไปแล้ว แล้วก็โพสต์ แค่นี้ใช่ไหม ต้องมี S ด้วย แล้วก็โพสต์ พอสู่ข้างบน ไปได้เลย อันนี้คุณพ่อกดไปยังคะ กดวงล้อไปแล้วครับ กดแล้วได้อะไรคะ ได้เนี่ยครับ ได้นี้โอเค 2 ใบเลย ท่านให้บัตรล้างรถกันได้ถุงนิด2 บัตรล้างรถได้2 เขาอยากได้ตั๋วฮาร์เบอร์แลนด์ ต้องหมุนวงล้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์เพจค่ะคุณแม่ กดไลค์เพจนะคะแล้วก็กลับไปที่หน้าเฟซค่ะ โพสต์รูปที่น้องมาร่วมกิจกรรมอะค่ะโพสต์เลย ใช่ แล้วก็แท็ก eiMaths นะคะคุณแม่ แล้วก็คุณแม่กดหมุนได้เลย ออกไป2 ใบแล้วเครื่องนี้เลิศ โอเคครับ ก็ได้เลยครับ กดเลยทีละคนครับ EI เหรอ ค่ะ แอดก่อนนะคะ แล้วก็ ei ตัวเล็กค่ะคุณแม่ โอเค ใช่ค่ะ แล้วก็โพสต์ได้เลย แล้วก็คุณแม่หมุนเลยค่ะ อยากได้อันนี้ไหม โอเค โอมเพียงเร็ว ไป จะได้ไหมนะ กระเป๋าใส่ดินสอ จะรอไหมจะรอเพื่อนไหม บัตรล้างรถครับขอบคุณ บัตรล้างรถ บัตรล้างรถ ให้คุณพ่อ พี่เบียบขอบัตรล้างรถให้น้องหน่อย2 ใบอดเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ กดไลค์เพจค่ะ กด โอเค กดไลค์แล้ว แล้วก็กดไปที่หน้า Facebook คุณแม่ค่ะ โอเค ของลูกน้อง แม่โพสต์ไปแล้วเมื่อคุณโพสต์เมื่อกี้เลย อ๋อ นะนี่
แล้วเราก็แท็กเป็น e สิงคโปร์แบบนี้ป่ะ eiMaths ใช่ eiMaths นี่อย่างเงี้ย โอเคใช่ไหมได้ค่ะคุณแม่แล้วก็รบกวนคุณแม่กดหมุนได้เลย น้องอยากมาหมุนเอง น้องอยู่ไหนเอ่ย น้องวิ่งไปกินน้ำเดี๋ยวให้คนอื่นก่อนก็ได้ ได้ค่ะ ไม่โทษนะครับ เห็นบอกว่าตอนบ่ายเขามีกิจกรรมอะไร จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้น้องเล่นข้างในอะค่ะ ข้างใน ใช่ เริ่มกี่โมง เริ่มบ่ายโมงนะครับหรือยังไงครับ อ๋อ เดี๋ยวดูให้นะคะคุณพ่อแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปาโพสก่อนได้ครับได้ บ่ายโมงค่ะถึงบ่ายสาม บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ใช่ค่ะ ที่นี่ เหมือนเดิมใช่ค่ะใช่ไหมคะใช่ค่ะเวิร์กช็อปบ่ายโมงค่ะ หมุนก่อน หมุนเร็ว ช็ดมือ หาเบอร์แลนด์ไหม หมุนเลยสีเขียวสีเขียว กดหมุนตรงนี้หมุน กดเลย คนหนึ่งที่โอเคติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตัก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 อันนี้ไหม อะไรเอาอะไรอยากได้อะไรของเล่นไวเชอร์อะไร บัตรล้างรถ เรียนฟรีหนึ่ง เอาบัตรเรียนฟรีโอเค โอเค เดี๋ยวพี่หยิบให้ แต่ว่าเรียนมันต้องมาเรียนที่นี่ พี่อันได้อะไร จะมี2สาขาค่ะคุณแม่มีสาขาเดอะคริสตัลราชพฤกษ์กับซีคอนบางแค โอ้ไม่ได้เลยอ่ะเอาไปก็ไม่ได้เรียน ไม่หรอ เพราะว่าบ้านเราอยู่บางนา อ๋อคุณแม่อยู่บางนาเลยเหรอ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้น้องได้ไหมคะ พี่เดียว กิจกรรมอะครับ ไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นไม่เอาขอบคุณนะคะให้คนอื่นไปเพราะยังไงไปเรียนไม่ได้อยู่แล้วได้ค่ะ เอาไม้ขึ้นมาแล้วจ้ะ เ
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน ป๊ามาดู อย่านี่เขาถ่ายอยู่ ไม่เป็นไรไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เ
sure Okay, 3, 2, 1, start. ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเรียนรู้ว่าeiMaths ของเราเนี่ยมีอะไรหลักการสูตรการสอนเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็คือทักษะทั้งหมดค่ะที่ eiMaths นะคะตั้งใจออกแบบเพื่อเสริมสร้างทักษะศักยภาพทางคณิตศาสตร์นะคะให้กับน้องๆทุกระดับชั้นนะคะ and now we already complete the overview of your skill that eiMaths carefully designed for the empower the student in every level so right now I will please welcome you guys to know about the CEO of eiMaths นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะมาทำการรู้จักนะคะกับ CEO ของ eiMaths ของเราที่เฮ้ยมีแนวคิดยังไงมีวิสัยทัศน์ยังไงแล้วก็มีแพลนยังไงต่อไปในอนาคตนะคะกับการสร้างแบรนด์การสอนพิเศษนะคะวิชา mathematics ให้น้องๆเนี่ยได้ชอบได้เรียนกันสวัสดีค่ะ Hello ค่ะ Hello, yes, คุณ hi. ฉานสุขเหมยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน Yes. Can you introduce like a little bit about Oh, yourself sure. and You can call me May. Yeah. I'm the founder, actually the co-founder of eiMaths. I'm from Singapore, and we founded this program since about more than 20 years ago. oh my god very long Yeah. It's really more than 20 Yes, years yes. ago. We developed it since 2020. Oh. Now it's 2025. Oh, so it's 25 years, yeah. Oh my and we God. are very happy that we able to bring eiMaths to the world. Now we have eiMaths in many countries other than in Singapore, which is our home ground. We have it in Thailand, Yes. right? And we have Awesome. it in Indonesia, Jakarta. ค่ะ And we also have it in Dubai, as well as Yeah, yeah, Saudi yeah. Arabia. Oh. And also, not to forget USA, yes. Ah. USA, we have an outlet in Chicago. So this is where we are. So right. does bring so a lot to any like overseas to Yes. Many parts of the world. In Yes. the Middle East, in Asia. Yeah. So today it's very great pleasure to interviewing you today. So let's thank you let's so start with the much. first question for today. Like, Yes. Can you tell us more about like eiMaths like more than everyone already knows? Like, okay. yeah, Sure, like, sure. As all of you know, eiMaths was founded in Singapore, right? So basically, we are a very unique program that is different from other people. I will Yes. tell you why are we unique, right? But it is a Singapore-based mathematics. You know why Singapore students top the world? You know, there's a lot of international test ranking whereby Singapore students got #1 in the world. Whoa. Yeah. So that's why people are learning from us. They think that we have some unique methodologies, right? methodologies. Now I'm going to share with you some of the unique methodologies that we have, right? That we design in Yeah. Singapore. Yeah. Okay. Now first of all, we use a lot of hands-on manipulatives. Yes. We make mathematics into very fun, very interesting for the children. ค่ะ And our age group is from 5 years old ค่ะ all the way to 12 years old, ค่ะ right? So it's a very wide range of students. ค่ะ And we also adopt some learning philosophy. For example, we focus on CPA that I can talk about later, yes, yeah. which stands for Concrete Pictorial Abstract, right? And also, we want to focus on conceptual understanding Yeah. instead of just memorizing and drilling. Yeah. ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าทำไมถึงสิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีท็อปแรงค์ของ mathematics มากที่สุดนะคะเพราะว่าเขามีการจัดพื้นฐานการสอนให้เข้าใจง่ายแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นค่ะ because like eiMaths highlight the special like spiritual curriculum and start from the simple easy to like understand like concept and gradually like increasing the complexity in the systematic way นะคะแล้วก็รวมถึงการสอนแบบ CPA ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในทัดต่อไปนะคะ Okay from now like so what is inspiring thing for you to create this the tuition this skill Okay, many years ago, I feel that a lot of children have difficulty in learning mathematics, เพ right? ราะว่า They dislike math or they hate math. Yeah. They're very scared of ค่ะ math. yes You want to translate first, or you I want, think you want I me finish to this finish better. first? Yeah, sorry. Okay. So basically, ค่ะ I feel that mathematics is the only subject that you can score 100 marks, Yeah. full marks, you know, ค่ะ because assuming you said you did very well in language, somehow the teacher cannot give you 100%, 100 marks, Yes. agree? In Yes, in yes, writing yes. a composition, Yes, yes. right? Because it's But not like open-ended, mathematics, you can score full marks. ค่ะ So I feel that mathematics is so important in our real day life. Like when we
want to go to university, we want to learn computer science, we want to do engineering, accountancy, everything relies on mathematics, right? So to me, doing well in mathematics is a must from young. And mathematics is such an interesting subject. I don't understand why children have phobia in learning mathematics. So that's why this inspired me to think that, hey, I want to design something, that children can learn with fun, enjoyment. ค่ะ Yeah. ค่ะ ก็อินสปายในการสร้างโรงเรียนสอนพิเศษ mathematics อย่าเพิ่งที่ในโรงเรียนสอน mathematics ของคุณเหมยนะคะก็คืออยากสอนสื่อการเรียนการสอนที่น้องๆเนี่ยได้เรียนแบบว่าสนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะเพราะว่าแมทเนี่ยเขามองว่าวิทย์เป็นวิชาที่เราสามารถทำสกอร์ได้เต็มแม็กได้ เพราะว่าเราสามารถคิดเลขให้มันตรงแล้วมันถูกต้องได้แบบ 100% แล้วก็สามารถทำข้อสอบได้เต็มคะแนนนั่นเองซึ่งมันจะแตกต่างกับวิชาอื่นๆนะคะที่เป็นแบบวิชาเขียนวิชา writing หรือว่าวิชาที่เราต้องใช้ opinion ของเราซึ่งเราไปให้คนอื่นมาตัดสินว่าความคิดของเรามีคะแนนเท่านั้นเท่านี้มันอาจจะไม่ได้สนุกเท่าที่แมทอะค่ะสามารถตัดสินได้ว่าโอเคคำตอบข้อนี้มันถูกเราสามารถทำคะแนนให้เต็มได้นี่แหละคือความชาเลนจ์ที่ว่าเราเข้าใจแมทจริงๆแล้วคำตอบมันก็จะมีคำตอบอยู่คำตอบเดียวอะแล้วก็สามารถคิดย้อนไปตรงที่โจทย์ได้ด้วยอันนี้แหละค่ะคือความสนุกสนานซึ่งเขาอยากให้สื่อการสอนเนี่ยนำเสนอความสนุกสนานตรงนั้นก็เลยเกิดเป็นอินสปายในการสร้างโรงเรียนสอน mathematics นะคะ eiMaths ขึ้นมาค่ะ Okay so move to the next question Can you tell me can you share about everyone about their story behind their school founding because I think it's have something very memorable for you right yeah so please you can share that Oh yes, definitely. Remember I was telling you that we started off a eiMaths in 2020, right? That was 25. Okay. That's many years ago. And the key point I wanted to say is, you see, when we design this material, we don't just write books. We have to design a lot of games, right? So you cannot imagine, you guess how many years we spend. Yes, right, yeah. the material. Learn from right. So From more writing than to sell. 15 years, more than 15. Correct, but the duration, how long I spent to write this, I took 4.5 years. Oh, to do this curriculum, right? Yeah, to build this curriculum, Can you imagine doing nothing every day, but you come to the office, you write book, and then you design your tools. So we spent a long time to build this. So this is not just about book activity, it is actually a whole system. Okay, whole system of learning that we took 4.5 years to build. Wow, so you put a lot of effort and try explore the new way to find a new curriculum to set this model education. Correct. To make children love math. That's my mission. To make children love math. Wow, very impressive. ค่ะซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำถามที่ว่าให้แชร์แบบว่าสตอรี่เบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับในการสร้างโรงเรียนหรือว่ามีอะไรที่น่าจดจำนะคะก็คือคุณเหมยนะคะก็บอกว่ากว่าที่เราจะได้หลักสูตรนี้มาผ่านการลองผิดลองถูกกันมามากกว่า4 ปีครึ่ง 5 ปีกันเลยที่จะได้หลักสูตรดีๆนะคะมาให้น้องๆได้เรียนแล้วก็ได้เล่นกันเพราะว่าคุณเหมยนะคะเชื่อว่าการเรียนแมทไม่ใช่เป็นแค่การเรียนค่ะมันคือการเล่นมันคือการกิจกรรมที่เราจะแอดเดตเข้าไปในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นนะคะการเรียนแมทมีอะไรที่มากกว่านั้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะคะรู้สึกสนุกไปกับการเรียนแมทค่ะเขาเลยรู้สึกว่าการบุกป่าฝ่าฟันมาจนถึง 4-5 ปีแล้วก็อยู่ยาวนานมาขนาดนี้แหละก็คือความรู้สึกที่แบบรู้สึกว่ามันกินใจแล้วก็เป็นอะไรที่น่าจดจำสำหรับคุณเหมยค่ะ very impressive long time long time but finally it's successful oh yes it's very rewarding rewarding and how is eiMaths different from other math education school what do you think which one is the strength of the eiMaths yes okay this part I have to explain yes because other tuition school they focus a lot on paper and pencil drilling you know what's called drilling means just on paper you can just buy 2D 2D and you can buy a lot of workbook or assessment book or test paper from the bookshop right and your children can do right
So these are called drill. Drill means memorizing formula. Remember the times table? You memorize everything. You just memorize. No need to understand. But in eiMaths, we don't do that. ค่ะ Okay, we focus on conceptual understanding. yes So I have demonstrated the activities. Yes, like those we do in the activities. box, yes, right? correct. Yeah. How we do it in the box, how we learn, how we use CPA to do it, ค่ะ and then how we discover the concept. ค่ะ So who discover the concept? yes Not teacher teach, you know. Yes. It's the student do and they play with it yes and they enjoy it. ค่ะ You know, typical tuition center, you know what they do in class? just teach and write down teach and write down Yes. Teacher blah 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 put yeah. on the whiteboard. or maybe the children Then- cannot answer that they score them Yeah. The children could be dreaming. Yeah. They are not, or they copy. Copy yeah, answer. Teacher, I copy, yeah. right? In eiMaths, we don't Huh. do all this, right? Okay, what we do is you work on the workbook, you play with the games, and then you understand it Yes. by yourself. okay Because this is called active learning. yes Tuition center do what? Passive teaching. okay Passive just teaching one means- way one way. I talk. I'm the teacher. I talk. You listen, right? got it But maybe you don't understand. Yeah. As a child, you don't understand. But too bad. Tuition Yeah. center does all those, Yeah. right? But eiMaths, no, we don't. Yeah. We make sure you play, you discover. You know why I have to do that? Yeah. Because, like just now, we have a competition, right? yes We have examination. So who is going to be there for the child? The child says, I don't know how to do. The child cannot ask question, right? Because there's no teacher around, right? So the child has to think. So this is what we are training, a thinking skill okay I got it from young, attitude. ค่ะ Yes, ก็ of learning. ในส่วนนี้นะคะที่ eiMaths ไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือ eiMaths นะคะจะเริ่มสอนตั้งแต่เรื่องของการปูพื้นฐานของการคิดแบบคณิตศาสตร์ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ไม่ได้สอนแบบว่าแค่เขียนบนกระดาน แล้วให้น้องเขียนตามไป เพราะว่าการที่น้องเขียนตามแบบที่อาจารย์สอนหรือคุณครูสอนบนกระดานมันคือการ copy ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นการเข้าใจคอนเซปต์ของ mathematics จริงๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วการเรียนแบบ mathematics แบบที่ eiMaths สอนเนี่ยก็คือสอนจาก box set อย่างที่เราได้ทำการสาธิตไปให้ทุกท่านได้ดูในช่วงเช้านะคะที่ว่ามันจะมีเกมมาให้เล่นนะคะแล้วก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แล้วก็คิดเลขซึ่งน้องๆอะค่ะสามารถนึกถึงตรงนี้ได้เวลาที่น้องๆไปคิดเลขนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเทคนิคให้น้องเห็นภาพวาดเห็นภาพที่แบบเป็น 3D เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาให้น้องอ่ะได้จินตนาการว่าเวลาเราคิดอ่ะเราต้องคิด based on story จริงๆว่าเราเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างแล้วก็เขาจะสอนให้เราได้เรียนตรงนี้แล้วก็ปกติอะค่ะการเรียนแบบปกติเนาะอาจารย์บางคนถ้าน้องทำผิดเขาก็อาจจะแบบว่าอันนี้เรียกว่าผิดแต่น้องไม่รู้ว่าผิดยังไงและน้องไม่เกิดการเรียนรู้ค่ะทุกคนค่ะพอไม่เกิดการเรียนรู้ใช่ไหมการเรียนรู้แมทมันก็จะสนุกน้อยลงแต่ในเมื่อถ้าสมมติว่าทุกคนได้เรียนมาจากเกมที่เราเตรียมให้จาก eiMaths ก็คือทุกคนก็จะสามารถ discovery ก็คือค้นพบคำตอบได้ด้วยตัวเองซึ่งมันจะจำได้ดีกว่าเวลาที่เราไปเรียนแล้วมีคนมาบอกว่า2 บวก 2 เท่ากับ 4แต่กับการที่เราค้นพบเองว่า2 บวก 2 เท่ากับ 4น้องๆจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วก็จำได้ง่ายกว่าแล้วก็ไปสามารถปรับได้ใช้กับชีวิตจริงแล้วก็ในอนาคตได้ถ้าน้องๆอยากไปเป็นอาชีพหลายๆอย่างที่น้องๆอยากเป็นนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสอนในเรื่องของหลักการคิดนั่นเองนะคะที่ไม่ใช่แค่ mathematics นะโอ้โอเค it's very different and it's very like outstanding from another like school Definitely. yeah Yes. so how do you tailor your program to different like student level or ability like how you classify it or okay, what okay. yeah You see, in a lot of tuition school, Yeah. they will say that you are 7 years old, I'm 7 years old. Yeah. Okay, we go into the same class, right? But in eiMaths, we don't do this. ค่ะ Maybe you are a smarter girl. You can do a higher level. ค่ะ I am not so good. Maybe I have to do a lower level. อืม So what we do is we will do a diagnostic test. Yeah. Diagnostic test means Yeah, what is it? Assessment? Oh, before, you right? join. Yeah. Then we will Okay. see where's your ability. Yeah. So this is called personalized system of learning. Mm. Personalized system of learning implies that we will know your ability through the assessment, right? Then we will give you the appropriate level of material to match your ability, right? Okay. Yes. So Got then it. you can have children of the same age, but doing a different book. Yeah, okay. Yeah. So this is how we run our classes. Yes. โอเคค่ะในเรื่องของหลักสูตรของ eiMaths นะคะที่มีให้น้องๆก็คือเรานะก็จะมีการเรียนการสอน
แบบว่าให้เหมาะสมกับความสามารถสมรรถภาพทางคณิตศาสตร์พื้นฐานน้องๆที่มีอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการคลาสสิฟายนะคะว่าน้องเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรยังไงแต่ว่ามันเป็นเพียงการแค่จัดกลุ่มให้น้องๆนะคะได้เรียนตาม ability จะได้เรียนไปได้เร็วกว่าปกตินะคะทุกคนก็คือในอายุที่เท่ากันสมมุติว่า7 ขวบเท่ากันนะแต่ว่าความสามารถทางคณิตศาสตร์ของน้องอาจจะเป็นในเรื่องนี้อยู่อีกคนก็อาจจะเป็นในเรื่องนี้อยู่เราก็สามารถจัดกลุ่มนะคะคลาสสิฟายกลุ่มให้น้องๆเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆได้เพื่อที่ให้น้องๆนะคะได้เรียนเร็วขึ้นเพราะว่ามันเหมาะกับตัวน้องๆเองค่ะทุกคนค่ะอันนี้แหละคือเป็นหลักสูตรนะคะที่ eiMaths จัดให้นะคะประมาณนี้เนาะ Okay it's fairly like functional no it's like you can like choose like depends on the children not depend on their teacher so it means like it have like high progressive more than like normal way yeah so what kind of the progress can parents expect to see in the child like yeah I know like sometimes like parents think okay I pay for this course so how can I get with my children how can my children get kind of like that so how this progress can expect it I want to explain something okay yes. I've been an educator for more than 20 over years right so I want to tell parents that there's no magic in learning okay don't think that I joined eiMaths I pay the money next time I want to see 100 marks okay correct so if those people who tell you that they can do things within such a short time they are salesmen they are not educators maybe they ใจเพี้ยนนี่ like เพี้ยนนี่ you know that yes so we don't do that okay so what we do is we have progressive report every term right so we have 10 books in a term and at the end of every term we have assessment book so from the assessment book parents will see before my child joined maybe my child doesn't know how to do multiplication right so after the 10 lesson the child know how to do multiplication because there is an assessment booklet and then we will monitor the progress of the child term by term right so a lot of children are doing well you can check our YouTube channel you have a lot of children making testimonial they get 100 marks they are happy you know so this is how we monitor their progress okay so สำหรับคำถามนี้นะที่ถามว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถ expect แบบว่าคาดหวังอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าในการเรียนรู้อะค่ะทุกคนค่ะเราไม่เหมือนเดิมแน่นอนเราไม่อยู่ที่เดิมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นแบบเมจิกมาว่าฉันจ่ายเงินให้ลูกเรียนแล้วลูกจะต้องเก่งทันทีทันใดเพราะว่าเด็กๆทุกคนนะคะมีความเฉพาะมีความสามารถเฉพาะตัวนะทุกคนซึ่งแมทก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรเรียนรู้นะคะดังนั้นความรวดเร็วในการที่ว่าให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้อย่างไวขึ้นน่ะมันให้ดูในเรื่องของความ improvement ดีกว่าว่าน้องๆดีขึ้นยังไงน้องๆเก่งขึ้นยังไงประมาณนี้นะเพราะว่าในแต่ละชั้นเรียนนะบางคนนะคะก็อาจจะไปช้าอาจจะไปเร็วซึ่งในส่วนของการเรียนของเรานะคะก็จะสร้างความน่าสนใจให้น้องๆเนี่ยรักในการเรียนแมทมากกว่านะคะทุกคนค่ะซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะมีบางสถาบันที่จะมาบอกว่าเรียนปุ๊บได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใดๆก็คือต้องดูในตัวของตัวผู้เรียนเราต้องเอาตัวผู้เรียนเป็นหลักด้วยนะคะถ้าหากอยากให้เขาเรียนเก่งขึ้นนะเราก็ต้อง depend on ตัวผู้เรียนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เราก็จะ build concept นะจะทำให้น้องๆนะคะได้เลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับน้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ไปไวขึ้นแล้วก็เข้าใจในเรื่องของหลักการคิดที่แบบเป็นแมทแมติกที่อยู่ในหัวแบบว่าสามารถคิดได้ในหัวเป็นรูปภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจในตรงนี้เนาะว่าการที่ลูกของคุณเนี่ยมี improvement ก็คือถือว่าเก่งแล้วก็เจ๋งเป้งสุดๆแล้วนะคะเพราะว่าเขาสามารถเรียนแมทได้อย่างเข้าใจถ่องแท้จากถึงรากฐานเลยที่ไม่ใช่การแค่ท่องจำนะก็ประมาณนี้นะคะ okay it's very good like tailor to like it's a progress and can monitor that it's constant monitoring ใช่แล้วก็ลืมบอกไปว่าในแต่ละ exercise ในแต่ละบทการเรียนรู้ค่ะก็จะมีการวัดผลอยู่ตลอดซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปความเก่งของน้องๆขึ้นในทุกๆบทเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเรียนทั้งหมดแล้วเราค่อยมาสอบหรือว่าค่อยๆมาวัดผลกันเราอาจจะไม่รู้ว่าลูกหรือว่าน้องๆค่ะอาจจะบกพร่องตรงไหนหรือว่าอาจจะต้องต่อเติมหรือว่าเติมเสริมความรู้ตรงไหนไปบ้างนะคะก็เลยเราก็จะมีการสอบในทุกๆบทนะแล้วก็จะมี exercise ให้ทำเรื่อยๆนะคะซึ่ง exercise เรานะก็จะมีตัวอย่างที่เราได้สอนกันไปก็อย่างที่บอกทุกอย่างมันวนเวียนกันไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าแมทนะมันสามารถลิงก์ไปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วจบยัน
ยันต้นได้อีกนะคะกับสมการหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะคือความสวยงามของแมทเนาะโอเคต่อไป so this is like the personal question like how if you have a children oh no okay maybe if you have like some of your children like have no motivate like and like lazy I don't know maybe this nothing can like say lazy but they just have no motivate interest. yeah and have like struggling with learning about mathematics so how you like to solve that or how you do with that Yes. You see, from young, this has to be start from young. Okay. Yeah. If you tell me now youค่ะ are 12 years old, you do not like mathematics. I'm sorry. It's like it's very late. You know, it's difficult to help you, right? But if you are young, you say, teacher, I don't like math. Youค่ะ know how we do it? We have our colorful workbooks. Yeah. Remember our workbooks? It's so much fun. You look at the book. You say, hey, am I doing math? Or am I playing a game? You know? yeah And then remember we have a Yes. lot of tools. yes We have a lot of manipulatives. ค่ะ The right word to you is not a game. It is a manipulative that actually teaches math concept. Yeah, right? I got it. Remember just like demo on how we learn fraction, Yes. how we learn problem sums. ค่ะ So all these are through games. So ค่ะ when they come for lesson, they didn't say, hey, this is not math, you know. This is like IQ based. ค่ะ And this is like a game. It's ค่ะ like me playing computer game. I can actually logic reasoning. I can analyze the But- situation, right? ค่ะ And I can do a lot of visualization, the ค่ะ 3D block, right? อ่า So this is how we make mathematics very fun and interesting for the children, right? ค่ะ Because ใช่ they see the mathematics as a game or a quiz. They don't see that they are working on problems that they don't like. Okay I got it okay so วิธีการนะคะในการที่จะทำให้น้องๆที่แบบว่าไม่มี motivation หรือไม่ได้ชอบแมทเนี่ยมารักแมทเรียนแมทได้นะคะก็คือเราอ่ะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนนะคะอย่างณชาเองนะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาที่บอกว่าไม่ชอบแมทก็คือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรปัญหาจากตอนเด็กๆที่เจอการเรียนการสอนที่แบบว่าไม่สนุกแล้วก็ทำให้แมทดูยากแล้วเขาก็ไม่รักการเรียนแมทเลยจนถึงตอนโตนะคะดังนั้นอ่ะการปูพื้นฐานให้น้องๆตั้งแต่ยังเล็กนะคะในการเรียนแมทให้เข้าใจแมทเนี่ยเขาก็จะเหมือนว่าทำได้ง่ายกว่าแล้วก็ทำได้ดีกว่า ซึ่งหลักการแล้วก็หลักสูตรที่ eiMaths มีนะคะก็เราจะ combine แบบว่าเอามาผสมรวมกันกับชีวิตจริงที่น้องไม่รู้เลยว่าน้องกำลังเรียนแมทอยู่แต่น้องกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่แล้วเขาก็จะมีทักษะการคิดแบบใช้ logical ใช้การคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นคิดแบบมีเหตุผลนะทุกคนแล้วก็คิดแบบเห็นภาพคือทุกอย่างที่เราสอดแทรกสกิลเข้าไปอะค่ะน้องๆจะคิดแบบนั้นโดยอัตโนมัติโดยที่น้องไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าฉันเนี่ยกำลังตัดสินใจอย่างใช้เหตุผลอยู่นะเพราะเราแทรกเข้าไปอยู่ในหลักสูตรของเราทุกๆหลักสูตรค่ะทุกคนค่ะก็เลยทำให้น้องๆนะคะได้ฝึกทักษะแล้วก็สกิลตรงนี้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปแบบบอกเขานะว่าเธอโตมาเธอจะต้องคิดแบบมีเหตุผลนะเพราะอันเนี้ยค่ะเราแทรกสอดขอโทษค่ะแทรกสอดเข้าไปในหลักสูตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละก็คืออยากให้น้องๆได้ฝึกสกิลตรงนี้แล้วสกิลแบบนี้มันต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆจริงๆนะทุกคนค่ะเพราะว่าความรักในการเรียนแมทเนี่ยเพราะว่าถ้าเจออาจารย์ที่แบบสอนไม่ดีหรือว่าอาจจะแบบไม่ใช่สไตล์เราในการเรียนเราก็จะไม่รู้สึกชอบแมทไปเลยแล้วมันทำให้เราเสียโอกาสในการงานและก็ในการเรียนในชีวิตอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะit's very great to like talk with you today. Like it's so much information and like I can improve myself too about like thinking about. You are doing a very good job. Okay, I will not interrupt you anymore. Like you like have some relaxed time. So the last one, can you share about your success, about the success story about the eiMaths and share some success because I know you have a lot of success too, right? So just some like historical for you guys. I think the success story, we have a lot of testimonial on Google, on YouTube, Facebook, right? But I think in particular, I want to share about one boy, right? One boy in Singapore. This boy is called Caden. He's actually my favorite student. Now, Caden joined us when he's young, but he has ADHD. So ADHD, you know what's ADHD? Attention deficit, right? Deficiency. So it means you cannot focus. Yes, correct. Cannot focus, right? So he always gets scolded by the teacher because he cannot finish his job. He cannot finish his work. He cannot even he play a while. He don't want to play, right? But Caden helped me to record a testimonial in YouTube.
Right, and I'm so impressed because he is having difficulty in learning mathematics. But actually, what happened? He enjoyed it. He can enjoy it, and you know, in the testimony, he said, you know, no script, nothing. I just like interviewed him. Say, hey, can you tell us about what you like about eiMaths? He said, oh, I like the workbook, I like the games, and I like my teacher. And last, I tell you, teacher May, you know, when I'm at home, my parents no need to call me, you know, and I can do homework by myself. I tell you, I'm so happy to hear that. It's not a matter of scoring 100 marks. It's attitude, you know, the positive attitude change, right? Yes, the attitude change. He didn't say, I hate math, you know. He willingly take out the homework and do it by himself. And I think with this positive attitude that we have in learning math, his 100 marks will come. You know what I mean? The good results will come later on. So I'm very happy that I have helped children like Hayden, even with learning difficulty, to enjoy math. I think this is really my biggest reward. โอเคในส่วนของคำถามนี้นะที่ถามไปว่ารู้สึกว่าความสำเร็จไหนของ eiMaths เนี่ยที่เป็นที่น่าจดจำที่สุดหรือว่าแบบรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่สำเร็จนะก็คำตอบคือน่าทัชใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับคุณชานสุขเหมยนะคะก็คือคุณชานสุขเหมยนะก็บอกว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าเป็นเหมือนอาการ ADHD เนาะที่มีอาการที่แบบว่าไม่สามารถโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆหรือว่าแบบเหมือนขาดสมาธินิดนึงนะคะก็ทำให้น้องๆเนี่ยสามารถเรียนได้ยากนิดนึงแล้วจากการที่น้องค่ะเรียนมาก่อนแล้วเหมือนน้องไม่ได้เข้าใจอะไรเลยแต่พอน้องได้เริ่มเรียนกับทาง eiMaths นะคะน้องสามารถ finish homework ทำการบ้านเสร็จได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถสอนตัวเองเนี่ยให้เรียนรู้ได้เหมือนค้นพบวิธีการคิด mathematics ได้ด้วยตัวเองและเขาเกิดการทำให้เขารักในการเรียนแมทขึ้นมาคุณเหมยก็บอกว่าจุดนี้แหละที่ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่สุดแล้วที่ทำให้คนคนหนึ่งที่เกลียดการเรียน mathematics มารัก mathematics ได้นะคะและอีกอย่างนะทุกคนสามารถไปดูคลิปของน้องได้ที่ช่อง eiMaths ของเรานะคะจะได้รู้ว่าน้องพูดออกมาจากใจของน้องจริงๆโดยไม่มีสคริปต์เลยค่ะทุกคนจากน้องๆตัวเล็กๆที่แบบว่าอาจจะขาดสมาธิในการเรียนแต่ว่าพอเขาได้เริ่มมาเรียนกับ eiMaths เขาบอกว่าเหมือนเขาได้เล่นเกมแล้วก็ได้ explore ได้ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ด้วยตัวเองแล้วก็ค้นพบนะคะการแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ยน้องก็รักแมทขึ้นมาแล้วก็ชอบเรียนแมทอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดนะคะในการที่คุณเหมยนะคะได้สร้าง eiMaths ขึ้นมาค่ะ very impressive today very like you very like inspiring me to do something like to have that to give advantage to all the people And I want to say lastly we are franchise program you want to join me to be an eiMaths franchise really okay so we sell franchise island-wide not just in fact worldwide you know I have Bangkok is my master franchisor. Okay, so sure. We are also selling franchise, so we can teach you how to run this business, and then you can help more children. You know? Right? ค่ะเขาก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วในการช่วยเหลือน้องๆให้รักในการเรียนแมทแบบนี้สามารถทำง่ายๆเลยนะมาจอยกับแฟรนไชส์กับเขาได้เลยนะคะเพราะว่าทาง eiMaths ของเรานะคะก็มีสาขาอยู่ที่ประเทศไทยหลากหลายที่เลยด้วยกันนะคะเดี๋ยวนะชาจะได้แนะนำให้ทุกคนนะคะได้รู้จักกันนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตจบการอินเทอร์วิวคุณเหมยไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณเหมยได้ไปพักนะคะ so right now so we will end this interview first and then we can talk about more so thank you so much for interviewing okay and do you have something to tell like about the children to looking at our live stream right now from okay I want to tell all the children mathematics is actually very fun and interesting okay don't need to get scared about it do not need to have phobia right you just take it as a game and you know once you master good mathematics skill you will do very well in your life later on because it's a life skill it's a life skill that you need that right is a life skill really so enjoy it This, my key point is have liking for mathematics have fun with mathematics and just enjoy it ค่ะคุณเหมยก็ฝากไว้นะคะน้องๆสำหรับใครก็ตามที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือว่าน้องๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะทุกคน
แมทคือวิชาชีวิตนะวิชาที่ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลยแล้วก็เป็นไลฟ์สกิลที่ดีที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปกลัวนะในการเรียนแมทคือความสนุกสนานมันคือเกมนะทุกคนให้มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะคะที่จะได้เรียนรู้กันต่อไปและเป็นพื้นฐานที่ดีด้วยที่จะทำให้น้องๆนะคะมีอนาคตที่สดใสในการเรียนแมทนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบต่อไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ประทับใจมากๆ very impressive to like interviewing today thank you so much and bye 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 everybody bye bye thank you Mathematics is actually a very fun subject. Many children feel that it is actually a phobia when they learn mathematics. Basically, we wanted to make mathematics into something that is very creative, very fun, that we can use a lot of activity-based learning. This program is developed by myself and my team.สวัสดีครับวันนี้อีโน่จะพามาทำความรู้จัก eiMaths กันว่าเรามีกี่ประเทศบ้างมีทั้งหมด8ประเทศด้วยกันครับได้แก่ไทยแลนด์ไชน่าอินโดนีเซียอเมริกา UAE เวียดนามฟิลิปปินส์และโอมานครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆคนไหนอยากเก่งคณิตศาสตร์ต้อง eiMaths เท่านั้นนะครับ